มื้อนี้มา fishing เนาะ fishing at Pie Flat on mid of June เนาะพายรอบๆไปเบิ่งน้ำลงเนาะ water drop Pie Flat fishing see it's a lot of not many boat like 3 boat no 4 boat today let's see what we get for bassเอาแล้ววะดิไปแล้ววะดินี่มองทมิดเนาะ first stop island เพื่อนั่งได้สบาย first stop for try best see what we get การงามหลายเลยถ้าเบิ่งได้ปลาได้จังไทยเนาะพี่น้องเนาะนั่นมองไฟใหม่เนาะไฟใหม่ last week it's burning last week สุดเลยเอาเราลงbig one เนาะเอา big one บ่กูใช่บ่โบตักก็ได้โอ้ได้ทรายเนาะได้บ่ได้ได้เนาะแม่ได้แล้ว12อินมีอยู่เนี่ยแทกแล้วเนาะนี่มันมีอยู่ได้นะปลาน้อยมันก็ได้นะความงามวิไลสมแล้วเป็นหน้าจับใจงามเนื้อถิ่นใดไหนเล่าเพราะมันคือบุกินแต่มันคือปลามันปลาเลยมันดึงไปแล้วมันปลามันดึงไปแล้วมันปลานะส่องเป็นเงายามแสงเมฆบังเสียงนกของยามเศร้าตรู่เห็นแล้วเป็นหน้าสะอ่อนเสียงนกมันวอนมันดึงแรงสินะไม่รู้ว่ากุ้งโดนไม่รู้ว่ากุ้งลงมันที่ไวปานนั้นเนาะมันแก่เลยแม่นตัวน้อยนี่แหละเอากืนดิโอ้บ่กืน small บ่ sit in โอ้ยติดของลุงโอ้นี่ตัวน้อยตัวใหญ่ปนกันเนาะโอ้พ่อแม่
เคกันเลยทำนี้ก็โอเคเลยมันจะเล่นได้เลย โอ้ ทีนี้จากแล้วก็มาเป็นไป ตัวนี้ก็ประมาณ10 สาย ใหญ่บ่ใหญ่เนี่ยอ้าวหอยเอาเยอะไง มาหันคือเดี๋ยวว่าจะได้ถ่ายวิดีโอนี้อัดลงอยู่ว่าสิปิ้นไปโอ้บุติดฮะโอ้โหรุดอย่ามันปะเอาปลาโดดปลานี่นะโอ้กุดลง โอ้ครับอยากให้มี ตุกกีอันนี้จะได้บ่ที่นี่เป็นยูนาเบ็ดกระจกเข้าไปกินตายแล้วบ่ปิ้งปลาเนาะผมกำลังออกอายจนทวนไปปลาตุ้มปลากับปักใหญ่เลย ปิ้งปลาใหญ่ใหญ่ตัวนี้ปลาตุ้มใหญ่ ใหญ่ตั้งเจียเลย โอ้ยว่าพูดตึกกันได้พื้นใหญ่เป็นพื้นปดก็สบายใหญ่ได้พอละปดเด้ ปลาของตัวเออยู่พอหลุดตัวเอเลยจะมากินหูเล่นได้แต่เป็นผู้ปดก็ว่าค่อยได้แหละพี่รู้ไหมล่ะลูกนอนย่อยแล้วเนาะตัวแล้วจะน่าจะได้ละจะน่าก็คุกแล้วเนาะจะน่าก็ปีนมึงออกไปทั้งหัวมันปีนมึงนี้น้ำย่อยชัดๆไปที่ลึกที่โลกก็ติดไปนี่ยอมไปเนาะมือนี่เนาะเราเริ่มมากไหมมากปลาไปปลาวะผมเคยมีสุ่มไม่เห็นสุ่มประจอมสุ่มประจอมสุ่มปลาหน่อยสุ่มประจอมเจลปิ้งปลาจำถึงกันสุกหมดเลยโอ้ยยังบ่สุกโพกต้องเมือกอยู่สุกโพดเลยน้ำมันเลยมันจะนุ่มเกลืออันนี้เกลือมันจะเสือยังบ่สุกออกไปปลาใหม่ๆนะกันนะโอ้เจ้ามันเจ้าถิ่นเจ้าทานเป็นเด้ลุงเป็นเปิดทานนะอันนี้บายกันเราก็สมจากเกลือปลาเนี่ยเกลือสมนี่มันเข้าแล้วก็ธรรมชาติไปนั้นเนาะคักเนาะเบอร์แซ่บป่ะปลาสุดๆนี่นึงเนาะเวทนาเนี่ยเนาะปลาสดตัวนี้แล้วลุงเนาะปลาสดอยู่นองส้มที่ทัดไปพร้อม
กินข้าวแล้วลองเบิ่งเจ้าบ้านแล้วก็พูดนั่นเนาะเนาะทาสีมันเนาะ เป็นทาสีเลยไม่ได้เรื่องนี้ เม็ดเด้อ ไปไป ใส่โอ้ตัวใหญ่ได้หั่นโอ้เอามาโซ่เบิ่งไปเอามาโซ่เบิ่งนี่โอ้ใหญ่ตัวได้หั่นห้อยไปเอาแม่ให้มันจะลงล่ะเอามาโซ่เบิ่งดูตัวสำพิษฟิชใหญ่ๆได้ปลาโอ้โอ้ตัวนี้ปลานี่งามได้โอ้ดีได้แล้วปลานี้ได้ละได้ปลาละใหญ่บ่โอ้ได้ใช่เนี่ยโอ้ยแทกเบิ่งย่านบ่ได้หรอกเบิ่ง เบิ่งปากผม กันปล่อยโซเด้อมันน้อยโอ้10 เป็ดใหญ่แล้วจังมาเด้อเก็ดบิ๊กเกอร์ โคตรจะมีลายบ่ลายแน่ เนาะแม่นปลาน้อย ตอนนี้นี่น้อยนี่ไง เออได้บ่นี่